นะจิ๊กซอว์สิมาฟังเพลงให้ฟังเด้อทุกคนเธอคนดีฉันขอเวลา โอเคลุงน้องคนเดียวหน่อยก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกันเธอคนดีที่ฉันได้พูดอะไรสักอย่างใช้เวลาแค่ไม่นานโอ้ถ้าเธอว่าฉันรักเธอไหมบอกเลยตรงนี้รักจนหมดใจเพียงแต่ยังไม่แน่ใจในบางอย่างจึงอยากจะถามเธอทำไมมีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีบ้านเลี้ยงไม่มีตาแค่ไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอไม่มีการด้วยพรใดๆสักใบไม่มีเลิกยามดีให้เธอได้รู้กำหนดแล้วเธอจะรักไหมยังจะรักฉันไหมความรักจนของคนคนหนึ่งซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอถามว่าฉันรักเธอไหมตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจเพียงแต่ยังไม่แน่ใจในบางอย่างจึงอยากจะถามเธอรถนี่มันรถเก่าอะไรลูกรถเก่าเขาอะไรอ่ะบริซื้อใหม่ลูก ทำไมมีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้กไม่มีสินสอดแพงให้เธอไม่มีการด้วยพรใดๆสักใบไม่มีเลิกยามดีให้เธอได้รู้กำหนดไม่มีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้กไม่มีสินสอดแพงๆให้เธอไม่มีการรวบรวมใดๆสักใบเลิกการให้เธอได้รู้กำหนดแล้วเธอจะรับไหมเธอจะรับฉันไหมของรักจนสุดของคนคนหนึ่งซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอพอไม่ก่อนพอใส่ก่อนแม่นอกจาก